สูงมีมาแต่กำเนิดล้วนล้ำเลิศวัฒนธรรมงามวิถี22คันลองประเพณีดินแดนนี้ชื่ออีสานแต่นานมานำพาพี่น้องไปกันทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งหมอลำเริ่มจากพระเอกดาวร้ายเสียงสักจิตใจนี่คือพระเอกท็อปธนาชัยหอบในงานโชว์ลำนำอีสานกูได้ยินเสียงฟ้าห้องข้ามผู้พานมาฟังเสียงฝนสะอื้นฟังเสียงลมพัดปูป่านเสียงสูง